ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงตะโกนมีเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจว่าความนิ่งคือพลังที่แท้จริงชายคนหนึ่งจากยุคสามก๊กได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่จำเป็นต้องยกดาบเพื่อให้ศัตรูหวาดกลัวไม่จำเป็นต้องพูดเสียงดังเพื่อให้โลกทั้งใบเงียบลงเพื่อฟังเขาคือกวนอูบุรุษผู้เปลี่ยนความซื่อสัตย์ให้กลายเป็นอาวุธเปลี่ยนเกียรติยศให้เป็นเกราะและเปลี่ยนศัตรูให้ยอมซีโรราบโดยไม่เสียเลือดแม้แต่หยดเดียววันนี้ลึกแต่ไม่ลับจะพาคุณดำดิ่งสู่5บทเรียนจิตวิทยาที่กวนอูใช้สร้างอำนาจและศรัทธาจนกลายเป็นตำนานเหนือการเวลาจงฟังอย่างสงบเพราะนี่อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณต่อสู้กับโลกใบนี้ไปตลอดกาลเรามาพูดคุยกันในหัวข้อที่1ศิลปะแห่งความนิ่งทำไมผู้นำที่สงบนิ่งจึงน่าเกรงขามยิ่งกว่าเสียงตะโกนลองจินตนาการถึงสนามรบในยุคสามก๊กกลิ่นดินผสมกลิ่นควันไฟคลุ้งไปทั่วเสียงโลหะกระทบกันดังสนั่นม้าหลายพันตัวกำลังวิ่งฝ่าลมด้วยความเร็วสูงแต่ในท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนั้นกลับมีชายคนหนึ่งที่ยืนนิ่งเงียบและสงบสายตาจับจ้องไปยังแนวศัตรูเหมือนกับว่าเขาไม่ถูกรบกวนจากเสียงรอบข้างแม้แต่น้อยชายคนนั้นคือกวนอูผู้ที่ทั้งศัตรูและมิตรต่างให้ฉายาว่าเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์และเทพเจ้าแห่งการสงบนิ่งมีเหตุการณ์หนึ่งที่เล่าขานกันมานับพันปีหลังจากที่เล่าปีแตกพ่ายต่อโจโฉกวนอูจำใจต้องอยู่กับโจโฉเพื่อรอเวลาสมทบกับเล่าปีอีกครั้งโจโฉรู้ดีว่าถ้ากวนอูมาอยู่ฝ่ายเขากองทัพจะยิ่งแข็งแกร่งจึงพยายามทุกวิถีทางที่จะหล่อลวงกวนอูให้เปลี่ยนใจเขามอบทองคำผ้าสินไหมบ้านเรือนและแม้กระทั่งตำแหน่งใหญ่โตให้กวนอูแต่ทุกครั้งที่โจโฉเสนอสิ่งเหล่านี้กวนอูก็แค่รับฟังอย่างสงบพูดน้อยที่สุดและตอบกลับเพียงว่าข้าเป็นเพียงผู้ติดตามของเล่าปีไม่อาจทรยศต่อเจ้านายได้ไม่มีการเถียงไม่มีการแสดงอารมณ์รุนแรงกวนอูนิ่งเฉยแต่ในความนิ่งนั้นกลับเต็มไปด้วยอำนาจที่ทำให้โจโฉต้องถอนหายใจและสุดท้ายยอมปล่อยกวนอูไปโดยไม่แตะต้องแม้แต่ปลายเส้นผมนักจิตวิทยาสมัยใหม่กล่าวว่าความนิ่งคือสัญญาณของความมั่นคงทางอารมณ์คนที่นิ่งได้ภายใต้แรงกดดันจะทำให้คู่ต่อสู้รู้สึกไม่มั่นคงแทนเหตุผลก็เพราะว่า 1. คนที่นิ่งจะทำให้ผู้อื่นคาดเดาไม่ได้และนั่นสร้างความกดดันให้คู่เจรจาเผยภัยของตัวเองออกมา 2. คนที่นิ่งมักดูเหมือนเป็นคนที่อยู่เหนือสถานการณ์แม้ลึกๆแล้วอาจกำลังประเมินทุกความเคลื่อนไหวอย่างละเอียด 3. ความนิ่งทำให้คุณไม่เป็นเหยื่อของอารมณ์ตัวเองและในโลกนี้คนที่ควบคุมอารมณ์ได้จะควบคุมเกมได้เสมอแล้วเราจะนำมาใช้กับชีวิตจริงได้อย่างไรลองคิดถึงเวลาที่คุณถูกยั่วยุจากใครสักคนถ้าคุณตอบโต้ทันทีด้วยความโกรธคุณจะกลายเป็นคนที่ง่ายต่อการควบคุมเพราะอีกฝ่ายรู้ว่าแค่พูดบางคำคุณก็เดือดแล้วแต่ถ้าคุณนิ่งและเฝ้าดูคนตรงข้ามจะเริ่มไม่แน่ใจว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่เขาจะรู้สึกเหมือนตกอยู่ในสนามที่มองไม่เห็นและความกังวลของเขาจะกัดกินจิตใจเขาเองในที่ทำงานความนิ่งทำให้คุณดูน่าเกรงขามโดยไม่ต้องแสดงอำนาจในความสัมพันธ์ความนิ่งทำให้คุณตัดสินใจด้วยสติไม่ใช่ด้วยอารมณ์ดังนั้นในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดังการนิ่งคือการประกาศพลังโดยไม่ต้องเปล่งเสียงและนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้กวนอูยังคงเป็นตำนานแม้เวลาผ่านไปพันปีไปต่อในหัวข้อที่2เกียรติยศคือเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดบทเรียนจากความซื่อสัตย์ของกวนอูคนที่ซื่อสัตย์ต่อคำพูดของตนต่อให้ยืนอยู่คนเดียวก็ยังแข็งแกร่งยิ่งกว่ากองทัพนับพันกวนอูไม่ได้เป็นแค่ยอดขุนพลเขาคือสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์และเกียรติยศในยุคสามก๊กมีเหตุการณ์หนึ่งที่ยืนยันสิ่งนี้ได้ชัดเจนตอนที่เล่าปีต้องแยกจากภรรยาและครอบครัวเพราะสงครามกวนอูได้รับหน้าที่ดูแล2 นางฮูหยินของเล่าปีให้ปลอดภัยแต่สิ่งที่น่าทึ่งก็คือตลอดเวลาที่เขาคุ้มกันพวกนางเขาไม่เคยทำอะไรที่ล่วงเกินแม้แต่น้อยแม้เขาจะเป็นชายหนุ่มเลือดร้อนและแม้สถานการณ์จะเอื้อให้เขาทำเช่นนั้นได้โดยไม่มีใครรู้คนสมัยนั้นจึงกล่าวว่า
กวนอูอยู่บนรถกับสตรีงามแต่จิตใจกลับเหมือนอยู่ในวิหารของเทพเจ้าในที่สุดเมื่อกวนอูส่งสองนางฮูยินกลับคืนสู่อ้อมกอดเล่าปี่ได้อย่างปลอดภัยเขาไม่ได้แค่รักษาชีวิตของสตรีเหล่านั้นแต่ยังรักษาเกียรติยศและศักดิ์ศรีของตนเองอย่างไร้ที่ทิตินักจิตวิทยาพบว่าคนที่ยึดมั่นในหลักการและคำสัตย์ของตนเองจะมีพลังภายในที่ยากจะสั่นคลอนเพราะเขาไม่ต้องเสียเวลาต่อสู้กับตัวเอง 1. คนที่ไม่มีหลักการง่ายต่อการถูกซื้อ 2. คนที่ซื่อสัตย์กับตนเองมักได้รับความเคารพจากผู้อื่นโดยอัตโนมัติ 3. เกียรติยศทำให้คุณเป็นที่ไว้วางใจแม้แต่ในหมู่ศัตรูแม่โจโฉซึ่งขึ้นชื่อว่าเจ้าเล่ห์ยังพูดถึงกวนอูว่ากวนอูคือคนที่ซื้อไม่ได้และนี่แหละที่ทำให้เขาอันตรายในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความแข่งขันบางครั้งเราอาจเผยคิดว่าการเอาตัวรอดสำคัญกว่าหลักการแต่ในระยะยาวคนที่ไม่มีหลักการจะสูญเสียความเชื่อมั่นจากคนรอบตัวไปทีละน้อยในที่ทำงานถ้าคุณรักษาคำพูดเล็กๆน้อยๆเช่นนัดเวลาแล้วมาตรงเวลาหรือทำงานตามที่สัญญาคุณจะกลายเป็นคนที่ทุกคนเชื่อใจโดยไม่ต้องพยายามขายตัวเองในชีวิตส่วนตัวความซื่อสัตย์ทำให้ความสัมพันธ์มั่นคงและทำให้คนรอบตัวรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้และในช่วงเวลาที่ถูกหล่อลวงจงถามตัวเองเสมอว่าสิ่งนี้คุ้มค่ากับการเสียศักดิ์ศรีของฉันหรือไม่หัวข้อที่ 3 จิตใจที่ไม่หวั่นไหวต่ออำนาจและทรัพย์สินความมั่นคงทางจิตที่ศัตรูซื้อไม่ได้คนที่ถูกซื้อด้วยทองคำคือทาสคนที่ไม่ถูกซื้อด้วยทองคำคือเจ้าในยุคสามก๊กกวนอูถือเป็นขุนพลที่หลายฝ่ายอยากได้ตัวมากที่สุดเพราะนอกจากจะเชี่ยวชาญการศึกแล้วเขายังเป็นนักรบที่มีบารมีเกินกว่าคนทั่วไปแต่สิ่งที่ทำให้กวนอูพิเศษยิ่งกว่าคือหัวใจที่ไม่หวั่นไหวต่อทรัพย์สินหรืออำนาจย้อนกลับไปตอนที่โจโฉพยายามล่อลวงกวนอูให้มาอยู่ฝ่ายตนเขาไม่ได้มอบแค่เงินทองหรือบ้านหรูหราแต่ถึงขั้นยกตำแหน่งเจ้าเมืองให้หากกวนอูยอมเปลี่ยนใจแต่กวนอูกลับแค่รับฟังอย่างสงบแล้วกล่าวด้วยเสียงหนักแน่นว่าข้าสัญญากับตัวเองว่าจะรับใช้เล่าปี่ตราบจนหมดลมหายใจต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตก็จะไม่ทรยศต่อคำสัตย์นั้นนักจิตวิทยากล่าวว่าการไม่หวั่นไหวต่อสิ่งล่อใจภายนอกคือสัญญาณของจิตใจที่มีวินัยและเข้มแข็งคนแบบนี้ไม่ใช่แค่รับมือกับแรงกดดันได้แต่ยังสร้างแรงกดดันกลับไปยังคนที่พยายามควบคุมเขาอีกด้วย 1. คนที่ถูกสิ่งของล่อลวงได้ง่ายจะกลายเป็นหุ่นเชิดของคนอื่นแต่คนที่ไม่หวั่นไหวจะเป็นผู้กำหนดเกมในทุกสถานการณ์การนำไปใช้ในชีวิตจริงเมื่อเจอโอกาสที่ดูดีเกินจริงให้ถามตัวเองว่าสิ่งนี้สอดคล้องกับหลักการของท่านหรือไม่จงจำไว้ว่าบางครั้งการปฏิเสธสิ่งล่อใจในวันนี้คือการสร้างอนาคตที่มั่นคงกว่าในวันหน้าหัวข้อที่ 4 การสร้างศรัทธาด้วยการกระทำวิธีที่กวนอูกุมใจทั้งมิตรและศัตรูคำพูดอาจทำให้คนฟังแต่การกระทำจะทำให้คนศรัทธากวนอูไม่ใช่ผู้นำที่พูดมากเขาไม่เคยสัญญาว่าจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดหรือสัตย์ซื่อที่สุดแต่ทุกสิ่งที่เขาทำกลับยืนยันคุณสมบัติเหล่านั้นโดยไม่ต้องเปล่งเสียงแม้แต่คำเดียวอ้างอิงจากเรื่องในประวัติศาสตร์หลังจากที่กวนอูแยกจากเล่าปี่เขาสามารถกลับมาพบเจ้านายได้สำเร็จในระหว่างทางเขาต้องผ่านด่านตรวจมากมายที่เต็มไปด้วยศัตรูแต่เขากลับเลือกที่จะตีฝ่าด่านโดยไม่ฆ่าผู้บริสุทธิ์แม้แต่คนเดียวเหตุการณ์นี้ทำให้คนทั้งหลายพูดกันปากต่อปากว่ากวนอูแม้จะอยู่กลางศัตรูแต่กลับมีจิตใจที่สง่างามและไม่เคยหลงลืมหลักการของตนแม้แต่ศัตรูที่แพ้เขาในสนามรบก็ยังอดไม่ได้ที่จะนับถือในเกียรติและการกระทำของเขาในหลักจิตวิทยาทำไมการกระทำสำคัญกว่าคำพูดคำพูดสร้างความคาดหวังแต่การกระทำสร้างศรัทธามนุษย์จดจำสิ่งที่เราทำมากกว่าสิ่งที่เราพูดความน่าเชื่อถือไม่ได้เกิดขึ้นจากการบอก
แต่เกิดขึ้นจากการแสดงออกซ้ำแล้วซ้ำเล่าข้อคิดการนำมาปรับใช้อย่าสัญญาสิ่งที่ยังทำไม่ได้ใช้การกระทำเล็กๆทุกวันเพื่อสร้างความเชื่อใจเช่นการรักษาคำพูดการยอมรับผิดและการช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนบทเรียนที่กวนอูฝากไว้อย่าเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองด้วยคำพูดให้การกระทำเป็นเสียงที่ดังกว่าพันคำและหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ 5 ชัยชนะที่ไม่ต้องต่อสู้กลยุทธ์ที่เปลี่ยนศัตรูให้ยอมแพ้โดยไม่เสียเลือดการเอาชนะศัตรูโดยไม่ต้องยกดาบคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหนึ่งในเหตุการณ์ที่บ่งบอกถึงอำนาจในความนิ่งแน่นของกวนอูคือตอนที่เขาคุมกองกำลังเล็กๆป้องกันเมืองเกียงอูแม้จะมีกำลังพลน้อยกว่าอย่างมหาศาลแต่ศัตรูหลายกองทัพกลับไม่กล้าบุกโจมตีทันทีเพราะพวกเขารู้ว่ากวนอูอยู่ที่นั่นในที่สุดกองทัพศัตรูบางส่วนเริ่มยอมถอยโดยไม่ต้องสู้เพราะความหวาดกลัวในชื่อเสียงและบารมีของกวนอูเองในการต่อสู้ทำให้สูญเสียทรัพยากรทั้งสองฝ่ายการควบคุมสถานการณ์โดยไม่ใช้ความรุนแรงแสดงให้เห็นถึงการเป็นผู้นำที่แท้จริงคนที่ควบคุมจิตใจศัตรูได้จะชนะตั้งแต่ยังไม่ได้ยกดาบการนำไปใช้ในชีวิตจริงในความขัดแย้งจงคิดเสมอว่าฉันต้องการชนะการต่อสู้หรืออยากชนะสงครามการนิ่งการยิ้มและการถอนตัวในเวลาที่เหมาะสมอาจทำให้คู่แข่งเสียสมดุลและกลายเป็นผู้แพ้โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรและสุดท้ายนี้ตลอดชีวิตของกวนอูเขาไม่ได้ฝากชื่อไว้ในหน้าหนังสือประวัติศาสตร์เท่านั้นแต่เขาฝังไว้ในใจคนทุกยุคสมัยโดยพลังของความนิ่งและความมั่นคงในหลักการในโลกวันนี้เราอาจไม่ต้องยกดาบต่อสู้เหมือนเขาแต่เรากลับต้องเผชิญสนามรบที่ซ่อนอยู่ในใจของเราเองสนามรบที่ต้องใช้สติความซื่อสัตย์และเกียรติยศเป็นอาวุธและบางครั้งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจไม่ได้มาจากการเอาชนะใครแต่คือการเอาชนะความกลัวความโลภและความโกรธในตัวเราเองนี่คือลึกแต่ไม่ลับพื้นที่ที่เราจะพาคุณกลับมาทบทวนตัวเองเพื่อเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งโดยไม่ต้องยกเสียงแม้แต่น้อยเพราะเมื่อคุณควบคุมใจตัวเองได้คุณจะควบคุมทุกสนามรบในชีวิตได้เช่นกันแล้วพบกันไงในคลิปต่อไปที่เราจะพาคุณลงลึกยิ่งกว่าเดิมเพื่อไขความลับของจิตใจมนุษย์